าไปทำงานด้วยกันแล้วเจอคนน่ารักเท่จะสะกิดเพิร์ดแล้วพูดว่าเฮ้ยเพิร์ดเรื่องไหนเรื่องไหนคือไอคนนี้ใครอ่ะจะน้อยมากไม่ค่อยมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเพิร์ดคิดว่าคนเนี้ยไอชอบปะถ้าเจอหน้ากันแบบไม่รู้จักกันจะคิดว่าอีกฝ่ายทำอาชีพอะไรที่ไม่ใช่นักแสดงเพิร์ดเริ่มบอกกันเลยค่ะนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่ไปอยู่ตามแบบร้านหน้าร้านเบอร์เกอร์นึกออกไหมที่มันเป็นระเบียงตรงบาร์แล้วดูไม่ทำงานแต่ดีไหมน่าจะดีถ้าต้องเลือกนักแสดงหนึ่งคนมาสู้กับอีกฝ่ายแล้วสูสีเราอยากเลือกใครเพราะอะไรเรื่องแบบพูดไปเรื่อยครับผมว่าระหว่างเพิร์ดกับชาเลตก็ใกล้เคียงกันนะคนที่เพิร์ดรู้สึกจริงๆนะว่าจะชนะเทศได้คือพี่บอยทำคนเดียวยินดีต้อนรับน้องเพิร์ดกลับเข้ามารายการของเราใช่เคยแบบออกไปแล้วที่บอกเลยว่าแยกไม่ออกเลยว่าคุณแม่คุณลูกคนไหนคุณพี่คุณน้องคือสวยมากเลิศมากคือคนบอกเยอะมากว่าคุณแม่เหมือนนัตตี้ใช่แบบสนั่นแล้วเหมือนพอหลังๆอ่ะแบบถึงว่าเขารู้สึกว่าแบบเพิร์ดกับแม่หน้าเหมือนกันใช่ปะแล้วก็จะกลายเป็นว่าแบบเริ่มมีคอมเมนต์เนี้ยมาหาเพิร์ดด้วยว่าแบบว่าเพิร์ดกับพี่นัตตี้อ่ะหน้าเหมือนกันก็ต้องดีใจนะต้องเชื่อมกันไปเรื่อยดีใจนะพี่น้องกัน3 คนเป็นพี่น้องกัน3 คนเป็นตระกูล3 คนเมื่อคืนพี่ดูสักุณาซ่อนรักเธอตอนที่ถ่ายเนี่ยออกมา2 EP เป็นดูใน TikTok มันยิงพี่เลยทันทีเป็นอย่างไรเพิร์ดสวยมากคือชีแบบว่าเป็นแบบวินเทจหญิงแล้วชีก็แบบกิริยามารยาทอ่อนช้อยแต่ว่ามีความแบบแอบหวั่นไหวกับนายบ่าวคนนั้นรู้ยังว่านายบ่าวเราเป็นใครเราต้องดูแบบมาอย่างนั้นเพื่อนสนิทกันก็คือคุณเทพนะคะสนิทกันเพราะเรื่องนี้เลยใช่ไหมเพราะเรื่องนี้เลยอะไรในการถ่ายทำเรื่องนี้ที่ทำให้เราสนิทกันพอคิดว่าน่าจะเป็นก่อนที่เราถ่ายเราเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆค่ะแล้วก็แบบเหมือนแทบเราอยู่ด้วยกันแบบ7 วันอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าเราแบบต้องคุยกันตลอดแล้วเหมือนพอเรามีซีนที่มันแบบสมมติว่าเลิฟซีนอย่างเงี้ยใช่เราก็ต้องแบบเอาว่าเราสนิทกันเราสบายใจสามารถที่จะแชร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งกับเขาเรารู้สึกว่าเราใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะแบบว่าสบายแล้วไม่นานนะเพิร์ดว่าเขามีความแบบเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าเขามีความแสบในตัวเพิร์ดคิดว่าให้พูด3 คำที่แบบสำหรับเพิร์ดเทพเป็นคนแบบนี้เสียงดังมากโอ้ยจริงเหรอมากแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะต้องมาเผากันเนื่องจากว่าคุณสนิทกันคุณมีอะไรอยากจะเผาเขาสักเล็กน้อยไหมก่อนที่เราจะมาดูว่าคุณสนิทกันแค่ไหนที่เพิร์ดคิดขึ้นมาได้ตอนนี้เพิร์ดรู้สึกว่าเขาชอบเต้นมากจริงๆคนเท่เลยเขาชอบเต้นเขาชอบร้องเขาชอบมีจังหวะในตัวเองของเขาเป็นคนกรูวี่แล้วเขาจะมีท่าแบบท่าของเขาจะชอบทำท่านี้ตลอดเวลาท่าแบบเราต้องเป็นทำไปดูแต่เขาดูเป็นคนแอคทีฟเนาะใช่คือเมื่อกี้นั่งกันอยู่ทีเทศเดินเข้ามาแล้วก็แบบว่าHi ใช่เขาเป็นอย่างนั้นใช่เวลาเขาเข้าห้องมาเราเจอกันวันแรกแบบหมายถึงว่าครั้งแรกของวันเขาจะว่า Hi พอสแต่แบบเป็นคนเอ็กซ์ตร้าเวิร์ดเป็นเอ็กซ์ตร้าเวิร์ดแต่ว่าตอนแรกเขาบอกว่าคุณดูสวยหญิงนะจริงเหรอใช่เขาเมาว่าคุณดูสวยหญิงแรงมากเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กันบนรถต้องเคลียร์เรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้จริงๆคุณสนิทกันแล้วขอดูหน่อยว่าคุณสนิทกันแค่ไหนด้วยมิชชั่นแรกของเรานะคะช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฝีปากกันคนละ1 ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรามิชชั่นนี้คุณเพิร์ดจะรู้จักคุณเทพจริงแค่ไหนคำถามข้อแรกค่ะสถานการณ์นี้คือถ้าไปทำงานด้วยกันแล้วเทศเจอสาวน่ารักตรงสเปคมากเทศจะสะกิดเพิร์ดแล้วพูดคำว่าอะไรโอเคโอ้เพิร์ดใครอ่ะน่ารักอ่ะเสียงไหนคำพูดไหนคือคือเทศ1แน่นอน 100%เพราะอะไรเพิร์ดเพราะอะไรคือเขาพูดคนนี้จริงๆหมายถึงว่าหุ้ยมี2 อย่างหุ้ยเพิร์ดใครอ่ะกับ2คือเพิร์ดคิดว่าอย่างเงี้ยไอชอบปะไม่แต่ฉันรู้เพราะอะไรรู้ปะเสียงดังเสียงดังหรือว่าเสียงรอดเสียงแรกอะเสียงดังกว่าเสียงที่2เพราะว่าเพิร์ดบอกว่าเทพเป็นคนเสียงดังใช่เลยเดาว่าเสียงที่1ไปกันที่ข้อที่2ถ้าต้องเล่นเลิฟซีนด้วยกันกำลังแบบว่าเป็นซีนอินเทนส์เลยแบบกำลังเข้มข้นแล้วเพิร์ดหลุดขำถ่ายไม่ได้สักทีเทพจะบอกเพิร์ดว่าเฮ้ยอย่าขำดิอย่าขำเพิร์ดตั้งใจหน่อย
ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะมันเกิดขึ้นจริง แล้วมันพูดประโยคนี้เลยเหรอ ๆ คือเพิร์ดอะจะยิ้มแล้วคือเหมือนยิ่งมองหน้าเพื่อนเราก็จะยิ่งขำใช่ไหมเพิร์ดจะชอบมองที่อื่นอะไรเงี้ยเฮ้ยเพิร์ดตั้งใจหน่อยคำนี้เป๊ะ ข้อสุดท้าย ถ้าสมมติว่าออกกองเหนื่อยมาก แล้วเทศอยากชวนเพิร์ดไปเที่ยวต่อ เทศจะพูดว่าอะไร โอเค ก็ไปก่อน ก็ไปก่อน ไปก่อน ลองไปก่อนอันนี้คนแรก ไปไม่ลาไปไม่ลาไปไม่ลา อันที่สองเหรอ จริง เอาจริงๆเฉลยตอนนี้ได้เลยเพราะถูกหมดทุกข้อ คือ เลย ประโยคเขาอ่ะมันดูมีเอกลักษณ์นะ ด้วยนะจริงๆบีดใช่ป่ะแบบว่าจังหวะ มีการ วิธี ใช้ พูด บีดด้วย เอางี้เดี๋ยวให้เขามาเฉลยบนรถดีกว่า โอเค โทษนะครับ ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะครับ เฮ้ยคุณตำรวจทำไมคุณตำรวจหล่อจังเลยอะคะ จริงๆ ผมมาเป็นคนขับรถ ผมจะแนะนำให้คุณไปจอดข้างหน้านะครับ โอ้คนขับรถจ้างเท่าไหร่ครับเนี่ย ขึ้นมาบอกทางดีกว่าค่ะ แล้วรบกวนปิดประตูด้วย อ๋อ ค่ะ ครับมันไม่ปิดเองนะครับรถนี้ ไม่ปิดไม่อัตโนมัตินะคะ ยินดีต้อนรับสุดหล่อนะคะ เราอยู่นรกเหรอครับตอนนี้ ใช่ นรกหรือสวรรค์ อันนี้ยมบาล เขาเรียกว่าเดวิลที่จะ ใช่ มาเสียมให้พวกเธอทะเลาะกัน เดวิล ก็เลยต้อง รายการนี้นึกออกปะเราต้องแบบโต้เถียงอะไร แต่ว่าโต้เถียง กัน เพื่อที่จะรักกันมากขึ้น ถูก ใช่ แล้วมีผลลัพธ์ที่ดี เขาบอกกันว่าอะไรนะ คนทะเลาะกัน ใช่ เขารักกันใช่ปะ ใช่ คนทะเลาะกันยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกัน คุณเชื่อคำนี้ไหม ยิ่งทะเลาะกัน คุณเชื่อคำนี้ไหม ยิ่งรักกัน คุณสองคน ก็ถ้าทะเลาะกันก็จะได้เรียนรู้กันมากขึ้น ถูก เออ รู้จักกันมากขึ้น แล้วคุณทะเลาะกันบ่อยไหม ไม่ทะเลาะกัน แต่ว่าผมก็มีแบบมุมแบบหงุดหงิดอะไรนิดนึง อุ้ยแล้วคนอื่นเขาเรื่องอะไรปกติ หาเรื่องแล้ว ส่วนใหญ่ ก็แบบบางทีก็แบบอยู่ดีๆ ก็จะทำอะไรหกเลอะเทอะ ก็หงุดหงิดละ เรื่อย คือหกปุ๊บหงุดหงิดละ เพิร์ดแล้วเวลาที่เขาหงุดหงิดอ่ะเขาแสดงออกแล้วเราได้รับสิ่งนั้นไหม เพราะเขาไม่เคยแสดงออกเลย อ้าวเขาไม่แสดงออก คือ หร เพิ่นรู้แค่ว่าเอาที่มากสุดอะคือเวลาคุยกันแล้วเริ่มไม่ความคิดเห็นไม่ตรง ไม่ตร กัน งกั อะ นเออ จะเริ่มแบบแล้วแต่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เขาบอก แล้วแต่ ๆเฮ้ย แต่ เพิร์ดเราต้องพูดให้ผมดูเป็นคนดีดิ ไม่เมื่อกี้ประโยคของคุณผมไม่ได้ดูดีเลยนะ ผมไม่ได้ด่านิสัยของคุณนะ ผมแค่บอกว่า เขาบอกว่าคุณด่านิสัยเขา ต่างกัน เฮ้ย ต่าง เอา กัน งี้ นี่ย อย่าเพึ่งมาอย่าเอางี้มันมีเซสชั่นที่จะได้ทำสิ่งนี้แน่นอน คือก่อนที่จะเข้าเซสชั่นนั้น ขอให้เฉลยก่อนว่าจริงๆแล้วคุณรู้จักกันแค่ไหนไอ้พาร์ทนั้นนะมีแน่ โอเคมา ข้อแรกที่ถูกถามคือคำว่า ถ้าไปทำงานด้วยกันแล้วเจอคนน่ารัก เทศจะสะกิดเพิร์ดแล้วพูดว่า อุ๊ยผมจำไม่ได้แล้วว่าผมพูดอะไรกัน เฮ้ยเพิ่ เรื่องไหนเรื่องไหน เฮ้ยเพิร์ดใครอ่ะ ก็คือข้อแรก ถูกต้อง เรา ค่ะ ถูกไหมโอเค เฮ้ยทำไมถูกอ่ะ มึง เขาเคยพูดไหมเขาเคยพูดไหม เขาเคยพูด เพิร์ดเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงหมายถึงมันเคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นจริงใช่ป่ะสเปคเขา มันเคยเหรอ เขาชอบคนประมาณไหน คือไอคนนี้ใครอะจะน้อยมากไม่ค่อยมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเพิร์ดคิดว่าคนเนี้ยไอชอบปะ คิดว่าคนนี้ไอชอบไหม คือเพิร์ดคิดว่าคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ใกล้เคียงที่สุดกับการชมว่าสวย เออ นึกออกไหม เออ แต่ว่าเพิร์ดยังไม่เคยเจอสเปคเขาจริงๆอะ ยังไม่รู้ว่าคือ เพิร์ดรู้แค่ว่าเท่าที่เคยถามกันมาน่าจะแบบเมดิ โอ้ สั ย นเบีย เราเคยคุยกัน อ่า ในซันเบียก่อนที่ผมจะมาไทยอ่ะผมก็แอบแบบว่าน่าจะไปทางฝรั่งมากกว่า เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อม มันตรง เข้าใจ ด้วยสิ่งที่ผม เจอ แต่พอมาไทยก็ว้าวก็เปิดใจคนไทยก็น่ารักนี่หว่าอะไร แดดเนาะกับ แล้วมันหมายความนะ กับ เว้ย สิ่งที่หมายความ หมายความหมายความ ใช่ใช่ อ๋อเอางี้เดี๋ยวสเปคต่อของข้อสองก่อนข้อสอง ถ้าต้องเล่นเลิฟซีนด้วยกันแล้วคุณเพิร์ดหลุดขำเทศจะพูดว่า เพิร์ดตั้งใจหน่อย ใช่แล้วเราเพิร์ดอะบอกว่าเท ถูก ศ ปะ อะพูดแบบนี้ ถูก คือผมเคยพูดแหละ ใช่ ใช่ไหมล่ะ บ่อยด้วย คือบางทีเพิร์ดอาจจะไม่ได้หลุดคำแต่เพิร์ดก็จะรู้สึกว่าแบบเพิร์ด มันต มัน ลก ทำตัวไม่ถูกอ่ะ มันทำตัวไม่ถูก คือผมก็อยากขำนะ แต่ผมเมื่อยแขนมากๆเลยพี่มันก็เลยขำไม่ค่อยออก มันเป็นซีนแบบไหนทำไมถึงไม่เห็น คือเขาก็จะอยู่ข้างล่างผมแล้วผมก็ต้องประคองตัวเองไว้อย่างเงี้ย คือเราเป็นผู้ชายแล้วผู้หญิงเขาก็นอนอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยพี่ แต่ผมก็ต้องประคองตัวเองแล้วก็ต้องมีการเคลื่อนไหว มันก็เหนื่อยนะพี่เอาตรงๆอ่ะ ไม่แต่ เข้า เขา ใจ บอก มัน ว่า เกรงเนาะ แล้วถ่ายครับ อะไร ครับ ต่างๆ เขาบอกว่าเขาก็เก่งเหมือนกันนะ เขาก็เหมือนกัน นี่ มันก็มีฉากในรถที่ก็ต้องสง ฉากใน สาร รถ สงสารน้องเพิร์ล ที่เพิ มา ร์ด ก ก็ ๆ ปวดกระดูกสันหลังคอเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นแบบนึกออกไหม คือ เป็นท่าแบบ หัวเพิร์ลมันอยู่ตรงเนี้ยผมไม่ เธอไปอยู่ รู้ ท่านั้นกันได้ยังไง ผม วะ ไม่รู้นะว่า ต้องไปดู ใครเคยลองทำอะไรในรถกันหรือเปล่า แต่ว่าผมจะบอกแล้วว่าไม่แนะนำครับ จากประสบการณ์ถ่ายทำมันโคตรยากแบบไปทำบนเตียงดีกว่า ข้อสุดท้าย ถ้าออกกองเหนื่อยมากแล้วเทศจะชวนเพิร์ดไปเที่ยวต่อจะพูดว่า ไปนะ โคตรถูกหมดเลย ถูกปะ ถูกเลย ได้ ทุกข้อ
คือย อด แล้วมันถูกแบบมันไม่ต้องลังเลเลยอะมันรู้เลย วิธีพูดใช่ไหม มันวิธี คือเสียงที่มันออกมามันเป็นยังไงมัน มันเป็นอู้อี้มัน เป็น อู้อี้ เป็น มันจะ เป็น ฟังไม่ ห ออก ลุย อ๋อ แต่ว่าจังหวะการพูดอะไรอย่างเงี้ย สำเนียง บี อะ ท ผมพูดไม่ชัดนะ ๆรู้ไหมพี่ดิมเขายังรู้เลยว่าแยกออกได้จากอะไรยังรู้ ผม ปะ พูดไม่ชัดไง เสียงดัง ดังอ๋อ โอเค ถือว่า สนุ มิ ก ชชั่นที่ 1 คู่นี้ผ่านฉลุยนะ เออ เชื่อได้ว่าเป็น สนิทกัน คู่ จริง ที่รู้จักกันจริงสนิทกัน ใช่ จริง ไปสู่มิชชั่นที่ 2 ต่อเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ 2 คนจะถนัดแน่นอน ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง เข้าสู่มิชชั่นที่ 2 คาราคาซัง เริ่มที่คำถามแรกกันเลย จับเลยค่ะใ เชิญเลยครับ ก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ Lady first ladies first อ่านได้เลย ถ้าเจอหน้ากันแบบไม่รู้จักกัน จะคิดว่าอีกฝ่ายทำอาชีพอะไรที่ไม่ใช่นักแสดง คงแบบนี้ เหมาะไปทำอะไรวะ และไม่น่าเชื่อนะว่าเรื่องเนี้ยเคยคุยกันไปแล้ว จริงเหรอ เพราะว่าแบบเพิร์ดอยากรู้ว่าถ้าเราไม่ใช่นักแสดงอ่ะ เราดูทรงจะเหมาะกับอาชีพอะไร เพิ่นเริ่มบอกกันเลยค่ะ นักท่องเที่ยว อาชีพเหรอเพิร์ดอาชีพเหรอ แก็บเหยีย เที่ยวเรื่องเที่ยวดูไปวัน แต่ว่าเหมือนพี่มีเข้าใจ แต่เหมือนจริงว่ะ ใช่ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่ไปอยู่ตามแบบร้านหน้าร้านเบอร์เกอร์อะนึกออกไหมที่มันเป็นระเบียงตรงบาร์ขอโทษด้วย ไม่เป็นไร ผมก็ชอบทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว คือจริงๆอ่ะเท่แหละพอมองอ่ะมันดูเป็นนักแสดงเป็นนายแบบเนาะแต่พอถ้าไม่ได้เป็น ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยอะ แล้วดูไม่ทำงานดูไม่ทำงาน แต่ดูหน้าตาดี ดูไม่ทำงาน ดูมาใช้ชีวิต ใช่ โอเคคือช่างแม่งอะทุก ดู อย่า มาง enjoy ดู life มีตังค์ใช่ดูมาเที่ยวเมืองไทยอะ ใช่ใช่ มีตังค์เหรอ มีไหมไม่รู้แต่ไม่ทำงานอ่ะ โอเคโอ้โหแล้วผมก็เตรียมมาอย่างดีอ่ะผมรู้ว่าคุณเพิร์ดเขามีความสนใจว่าอยากเป็นเห็นทรงผมเขาวันนี้ไหมเขาก็เหมือนเป็น ล่าหยก ถูกต้อง เฮ้ย เป็นแอร์โฮสเตส เพิร์ดอินกับล่าหยกโอ้ยเพิร์ดจะ What is ล่าหยก ๆซีรีส์ดังวะซีรีส์จีนดังๆ ซี วะ รีส์จีน เขาแบบเป็นแบบมวยสูงๆเขาก็อยากเป็นบ้างอะไรบ้างอะแล้วไง แต่ เพิร์ด ก็ เป็นแอร์ เป็นแอร์เถอะผมรู้สึกว่าเป็นแอร์แบบว่าสายการบินจีนอะไรแบบนี้ก็ได้ Coffee or tea คุณอาควีไหมคุณอาควีที่คุณจะเป็นแอร์โฮสเตสไหม ได้เพิร์ดสนใจมาก คุณเจอกันบนเครื่องคุณว่าคุณมี นี่ผ สิ ม ทธิ์ ก็ จะ จะ แบ เป็น บว่า ผมก็จะเป็นนัก ทั ท่องเที่ยวบนเค เอ รื่องใช่ไหม อใช่เลยเป็นเพื่อนกันได้นะ ลองอินพรไวส์แบบเพื่อนกัน สมมติว่าคุณเป็นแอร์แล้วคุณเป็นนักท่องเที่ยว แล้วสายสัมพันธ์แบบเพื่อนกัน ฟิลนี้ได้ไหมสมมติว่าชีคนนี้เรื่องมาก เยอะ เยอะเป็นคนเยอะ เยอะ คือแบบกาแฟก็ต้องเป็นกาแฟแบบนี้ห้ามใส่ ใช่ เอาน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย เออ เราจะพูดกับเขาว่าอะไร Excuse me where's my coffee I ordered it 10 minutes ago where's my coffee Here Oh this is hot I want cold sorry เอาจริงป่ะการที่แบบเพิร์ดเป็นคนแบบเนี้ยมันเอาไอเทนอยู่มาก เพ ใช่ ราะว่าเทศอ่ะมันซ่าใช่ป่ะเทศเขาซ่าไง Sorry เพิร์ดก็ต้องเนี่ยแหละ ดึงล อย่าง งนั้นเลย ไปข้อต่อไปข้อถัดไป เรื่องอะไรที่ถ้าแข่งกันแล้วเราจะเหนือกว่าอีกฝ่ายบ้าง คือชนะแน่ถ้าแข่งกันอะ โอ้ก็หลายอย่างนะ เป็นกันไปเลย เช่นหน่อย คือมันเยอะไปหมดอะพี่มันคิดยาก ลองสมมติมาดู เอามาสัก3-4 ลองสมมติมาดู ข้อ ว่าอยากฟัง อ่าความแบบว่าตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้เนาะความแบบว่าขยันความแบบความแบบเป็นคนนิสัยดีเป็นคนน่ารักอะไรแบบนี้ เอาไปหมดเลย อะไรดีๆเอาไปหมดเลย ที่พูดมาเมื่อกี้คือเก่งกว่าเพื่อน ไม่ผมแซวเล่นนะครับ ขับรถแน่ๆผมขับรถเก่งกว่าเพิร์ดแน่ๆ100%ผมจอดรถเก่งกว่าเพิร์ดเหมือนกัน แล้วผมน่าจะขับมอเตอร์ไซค์เก่งกว่าผมเก่งกว่าเพิร์ด ไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน คือคุณชอบขับรถแหละขับรถขับมอเตอร์ไซค์ เขาชอบขับรถจริงๆหมายถึงว่า ใช่ผมชอบ เขาบอกว่า ขับรถ แบบรู้สึกว่าในซีรีส์แล้วอ่ะมันเป็นอาชีพที่เหมาะกับเขามาก เขาชอบมากเขาชอบ มีคนขับรถด้วย นอกจากเป็นนักท่องเที่ยวก็เป็นคนขับรถได้ด้วย คือพอเมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้นมาเขาก็อยากลองขับรถเห็นปะ ใช่ จริงๆผมไม่อยากเป็นคนขับเรือ เขาอยากเป็นคนเรือ ชอบขับเรือ สรุปคือเกี่ยวกับยานพาหนะเธอเก่ง อะไรที่ขับผมขับเก่งกว่าเพิร์ดแน่ โอเค แล้วเพิร์ด ๆสู้ไหมล่ะ เพราะเล่นเกมเก่งกว่า เนี่ย เล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไร ทุกอย่าง อย่างเช่น Minecraft Minecraft น่าจะเก่งกว่าเพิร์ดร้องไห้เก่งกว่าผม ในละคร ไม่แบบในการแสดงเพิร์ด Sensitive เป็นคนสั่งน้ำตาได้ ไม่แต่ว่ามันก็แบบผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงก็ร้องไห้ง่ายกว่าอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ แล้วเวลาสมมติว่าคุณต้องร้องไห้ในซีนเนี่ย คุณตอนใช้วิธียังไง ผมก็
just pray ชวนมุนโอเค ข้อต่อไปดีกว่า ถือว่าขิงกันยังน่ารักนะยังแบบ ยังเบา ได้อยู่แรงกว่านี้ได้เหรอ แม่งกว่านี้ได้ ข้อที่ บอกข้อนี้หนึ่งอย่างของการเป็นหนุ่มจุฬาและสาวมอทอ ที่ขิงกันหน่อย เจ๋งกว่าอีกฝ่าย ผมอยู่กับคนเท่แถวสยามแบบ คนเท่ คนเท่เขาชอบไปเดินสยามเนาะผมไม่ได้อยู่ คน แถวนั้น แฟชั่นคน เย้ ดี คุณต้องบอกว่าเราหนุ่มจุฬาอย่างคุณเนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง ผมหล่อครับ แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก แล้วผมแล้วผมเป็นคนมั่นใจในตัวเองอะไรอีก มั่ วะ นใจใน มีอะไรอีกอะพี่ชอบผู้ชายจุฬาไหมครับ พวกพี่เรียนจุฬา อ๋อเหรอแล้วอะไรดีครับ ช่วยผมหน่อยจุฬา เด็กจุฬาใช่ไหม อยู่ในเมือง อยู่ในเมือง ข้อแรก อยู่แถวคนเท่ เอ เด็กสยามอะไรแบบนี้เนาะ แล้วมีอะไร แล้ว อีก ก็ ของกิ ฝ น รั่ง เยอะ ฝรั่งอ่ะถ้าเขาถามว่ามหาลัยไทยอ่ะเขารู้จักจุฬา นี่ เขาไม่รู้จักธรรมศาสตร์หรอ เขาน่าจะรู้จักแหละ แต่ว่า แต่ว่าอะไร แต่ตอนนี้ แต่ เราอ ผ ยู่ ม ทีม ขอ จุฬา ทิ้งไว้ก่อน อ๋อ ใช่ใช่ เอางี้มทลองขิงสวนมาสิ ไกลมากไกลมาก ไม่ได้ไกลนะคะ เราอยู่นะท่าพระจันทร์เนอะ อ๋ออยู่ในเมืองเหมือนกัน อ๋ออยู่ในเมืองเอาไปเขา ไม่แต่ของผมเป็นเมืองกว่าของผมมันอยู่ตรงกลางเมืองของคุณมันออ แต่ ก ถึง แบ ว่า บ ติดเรือ แล้วทำไมว่ายน้ำไม่เป็นนะถ้าอยู่แถวนั้นนะ แล้วใครมันไปว่ายน้ำในแม่น้ำนี่ น่าจะเป็นผมแหละที่เป็นคนทำอะ ข้อนี้ดิฉันมองว่ายังไงก็แพ้ขาด ใช่คุณแพ้แล้วเทศหยิบมาเลย ยอมรับ ไปต่อไปต่อ คือตอนนี้จุฬาไม่พอใจกับผมละ ถ้าวันหนึ่งมีคนมาสิงร่างอีกฝ่าย คิดว่าจะสังเกตจากนิสัยอะไรได้บ้างว่านี่ไม่ใช่เพื่อนเรา ข้อนิสัยที่เด่นชัดของ คือแบบ พื่ ถ้าเป็นเพิร์ททำอย่างนี้แน่ ถ้าเป็นเทศเนี่ยคือต้องทำสิ่งเนี้ยถ้าไม่ทำสิ่งเนี้ยก็ไม่ใช่เขาเลย ใช่ เพิร์ทเขาจะทักแบบนี้โย่โย่เขาจะทำอย่างนี้แล้วหัวเขาจะชอบเป็นอย่างนี้เขาจะทำอย่างนี้เขาจะทำอย่างนี้ ทำดิเพิร์ดทำดิ นี่เลยเขา เฮ้ยจริงเหรอ หัวเขาจะไปก่อน ไม่รู้ทำไม แล้วไม่เป็นกับคนอื่นด้วยนะเป็นกับแค่ผมนะโย่อย่างเงี้ยโย่อะไรเงี้ย แล้วปกติเพิร์ดไม่โยกอย่างเงี้ยกับคนอื่นเหรอ คือเขาพอเห็นว่าเขา เฮ้ยอย่าร้องไห้ดิ เป็นฝรั่งนึกออกไหมมันบอกเขาเป็นฝรั่ง เอาเป็นฝรั่งเราก็รู้สึก เขาเป็นฝรั่งวัยรุ่น แล้ว นะ เป็นฝรั่งคือหัวอยู่นิ่งๆไม่ได้ คือเราไม่ค่อยได้ร่วมงานกับคนอายุเท่าๆกันนะหมายถึงว่าปกติเป็นรุ่นพี่เราก็ต้องไหว้นึกออกไหมแต่ว่าพอเขาแบบอายุเท่าๆกันอ่ะเขาดูเป็นแบบฝรั่งแบบ มันแบบ เราก็เลย บอยอ่ะ เราก็เลยซิกเนเจอร์หน่อย แบบเจอเขาต้องโยกประมาณนี้แล้วเขาทำ สลับกันแล้วถ้าเป็นเทศอ่ะตะกี้เขาบอกของเพิร์ทแล้วไง อ๋อถ้าเทศอะ เอ ไร อ เป เท ลี่ยน ศ ไป อันเนี้ย เหรอ อะไรที่เป็นจุดเด่น ที่รู้สึกว่า แบบถ้ามีคนมาแทนเขานี่คือถ้าไม่ทำสิ่งนี้ไม่ใช่เขาแน่ คือถ้าเป็นตัวเขาจริงๆเขาจะพูดแบบว่าเฮ้ยเพิร์ดดูดิแบบหน้าผมบวมอีกแล้วอ่ะพูดถึงทุกวันแต่คือหน้าแค่นี้เองนะแต่ว่าเฮ้ยเพิร์ดดูดิผมหน้าบวมอีกแล้วอ่ะ ทำไมคุณจะโซเดียมเหรอ พูดบ่อยเหรอ ทุกครั้งที่ผมแต่งหน้ามันเหมือนมันทำให้หน้าผมดูใหญ่ขึ้นอ่ะ พี่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ปะ มันส เค ว่าย ง เคย มันเหมือนแบบพอมันมีอะไรอยู่บนหน้าเราแล้วมัน หน้ามันใหญ่ เหมือนแบบด้วยมิ มันเหมือน ติ มันดู หน้า แบบ เปลี่ยน มันจะมีบางวันในกอง แล้วด้วยทุกอย่างที่แบบบางวันก็ไม่ได้นอนแบบบางวันก็ถ่าย4 วันติดกันอะไรแบบเนี้ย พูดบ่อยหน้าบวม ใช่ แล้วคุณตอบเขาแปลว่าอะไรเวลาเขาพูดนี้ ไม่บวมเทศเอาอะไรมาบวม เขา คำเดิมตลอด ตรงไหนตรงไหน ไม่บวมตรงไหน ไปข้อถัดไป ถ้าต้องเลือกนักแสดง1 คนมาสู้กับอีกฝ่ายแล้วจะ สูสี สู้สี สูสี ในวงการในว เอา ง ไป กา อ่าร นเลยเอามาอ่าน ถ้าต้องเลือกนักแสดง1 คนมา นี่ สู้กับอีก จบ ฝ่าย จุฬาก็ดีอย่างนี้นะ แล้วสูสี อ๋อมาแบบเหมือนฟิลลิ่งว่าฝีมือมัน ฝีมือใกล้ๆกัน สูสีกัน แต่ต้องเป็นคนในวงการนะ เราอยากเลือกใครเพราะอะไร นักแสดงโอเค มาสู้กับผม ใช่มาสู้อะ มาสู้กับอีกฝ่าย มาสู้กับเพิร์ท เพิร์ทใช่ สู้กันเรื่องอะไร เรื่องแบบว่า เรื่องความซ่า เรื่องทั่วไป เรื่องทั่วไปเรื่องอะไรก็ได้ โอเคได้มา เรื่องแบบพูดไปเรื่อยครับ ผมว่าระหว่างเพิร์ทกับชาเลตก็ ใกล้เคียง คล้ายกันนะ เธอคุณเพิร์ดคุณเป็นคนพูดไปเรื่อยเหรอ มากๆที่สุด ถ้ารู้จักจริงๆ คือพูดไม่หยุดครับ จริง เพิร์ท ปะ อะคือมากก ช ว่า อบ ผม พูด อะ อ่ะเพิร์ดเหงา ผมเพิ่งมาได้รู้จักชาเลตไม่นาน แต่ผมก็สัมผัสได้ถึงความพูดไปเรื่อยของเขาเหมือนกัน มันก็บางทีผมก็คุยกับเขาแล้วผมก็อ๋ออันนี้ก็เหมือนเพิร์ทนี่แบบคุยได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยแบบขี้เล่นอะไรแบบเนี้ยใช่ คล้ายๆกันแล้ว แล้วคนนี้ล่ะ พระเทศอ่ะ คนที่เพิร์ดรู้สึกจริงๆอะนะว่าจะชนะเทศได้คือพี่บอยบอยทำ ทุก กู คน เหรอ เปลี่ยน จริงเหรอต้องพี่บอยเลย หมายถึง เหรอ ว่าเป็นคนเดียวที่แบบว่าเทศ เอาอยู่ จะเอาอยู่อะเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาให้สิทธิ์บอสกับเทศหมดเลย ตอนแรกเพิร์ดคิดเป็นพี่เอมสันเพชร
พี่เอ็มเนี่ยเขาสนิทกับเทศมาก แต่ว่าส่วนใหญ่เทศจะเป็นคนแบบนำมุกตลกนำเรื่องเล่นชวนเล่นแล้วพี่เอ็มเขาจะแบบรับฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพี่บอยเทศเขาจะเปิดรับ เจอเท่เรารู้สึกว่าคิดนึกถึงลุกอะ รู้ เอาคาจาวะคาซะ ใช่ เขาจะมีความพอเขาเป็นฝรั่งมันจะมีความแบบไม่คิดมากแล้วก็แบบตลกโอเคอ่ะข้อสุดท้าย คิดว่าอีกฝ่ายเหมาะกับคนรักแบบไหน คนแบบไหน ลองแบบ analyze สิ เป็นคนรักแบบต้องเป็นเพื่อนกัน หรือต้องเป็นผู้ใหญ่ เออก ว่า เธอคิดว่าเขาบอกกับ เขาเป็นสายอ้อนพี่เขาชอบอย่างนี้อะไรเงี้ย เทศชอบคนไม่ซีเรียส ชิลๆ เขาชอบคนชิ ต้องแบบ ล relax หน่อย ๆไม่ค่อยชอบอะไรที่จริงจังหรือว่าแบบซีเรียสเยอะๆเขาชอบอะไรที่ตลกอยู่ด้วยเราสนุกอะไรเงี้ย ง่ายๆคุณเพิร์ดเหมาะกับคนที่ใจเย็นมากๆครับแล้วก็สามารถนั่งนิ่งๆ แล้วฟังอีกคนหนึ่งพูดไปเรื่อยๆ เป็นชั่ แล้ว วโม ไม่ ง แต่พอใจร้อนแต่พอไม่ได้ใจร้อนนะ ไม่หมายถึงว่าคนที่จะเหมาะกับอยู่กับเพิร์ดอะคือคนที่แบบ active listener แบบฟังได้เรื่อยๆ ฟังได้อะไร ใช้คำนี้นะ yeah ชอบมากเพราะเพิ่มเหมือนพยายามประมวลว่ามันไปทางบวกหรือลบหรือยังไง it's good มันไปทางยางที่ดีค่ะ โอเค อ่ะแต่คุณสองคนสนิทกันจริงๆนะจริงนี่พี่แบบว่าดีเลยอ่ะซึ่งมันเหมาะกับการเข้าสู่มิชชั่นสุดท้ายของเรามาก ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ หลังจากที่เรารู้จักกันมา 1 ปีแล้ว ได้รีเฟกเพื่อนกันนิดนึงว่ามีอะไรที่เราชื่นชอบในตัวเขา ชื่นชมในตัวเขาแล้วก็เป็นห่วง ใครเริ่มก่อนให้ผู้ชายเริ่มก่อนละกัน ผมชอบความพยายามของเพิร์ดผมเห็นว่าเพิร์ดเป็นคนตั้งใจมากๆ แล้วผมชอบที่เพิร์ดเป็นคนแบบว่าคุยได้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่ามีกำแพงที่สูงมากขนาดนั้น แล้วสำหรับผมที่มาทำงานในที่ใหม่แล้วก็เจอคนใหม่ๆ ผมก็รู้สึกโชคดีที่เจอคนแบบนี้อะไร อบอุ่นมันติ่งเว้ย สลับกัน สลับ คุณ กัน คุณ ช เพิ อบ ร์ด ในตัวเขาใช่ไหม ใช่ครับ เพราะชอบที่เทศเป็นคนตรงมากๆแต่ว่าแบบหมายถึงว่าตรงในทางที่ดีสำหรับเพิร์ดเพราะเพิร์ดรู้สึกว่าเขาพูดในสิ่งที่เขาคิดจริง เป็น ๆ แล้วเขาก็ ความ ปกป้อง positive คนอื่นด้วย เขาจะพูดแทนเพิร์ดตลอดเลยเพิร์ดรู้สึกว่าเขาแบบปกป้องในสิ่งที่เพิร์ดควรจะต้องได้สิ่งนั้นอะไรอย่างเลย อย่างหล่อพระเอก เช่น เนาะ ได้ไหม มากอะ มีเช่น เออ ไหม เช่นเหรอ ขอ คะ ยกตัวอย่างอินซิเดนต์ที่เขาทำ เช่นสมมติว่าเพิร์ดออกงานแล้วกระโปรงเพิร์ดยาวแล้วกันแล้วสมมติว่ามันพันกับแบบส้นสูงเพิร์ดรู้สึกว่าไอหน้าที่กระโปรงยาวเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราคนใส่ที่ต้องแบบ จัดการ ดูตัวเองเนาะแต่ว่าเพิร์ดจำได้ว่าเท่หันมาที่พูดว่ามีใครถือกระโปรงให้เพิร์ดได้ไหมครับคือเท่เลยอะเท่เลย ก็จะหล่อเลยว่ะ ก็จะหล่อเลยอะ ไปต่อแอดไมล์ ชื่นชม ชื่นชมอย่างแรกผมเพิร์ดเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆทุกคนจริงๆเพิร์ดเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆจริงๆรับส่งอารมณ์ได้ดีมากๆผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์เยอะมากๆแต่เขาก็แบบลุยกับทุกๆฉากไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาสามารถเริ่มใหม่ตลอดเวลาซึ่งดีกับการแสดงมากๆแล้วเป็นอะไรที่ผมก็หวังว่าผมจะทำได้เหมือนเขาสักวัน เพราะว่าเทพเป็นคนเก่งที่แบบว่าอะไรที่เขาคิดว่าเขาพยายามเพิร์ดก็เห็นว่าเขาทำได้ตลอดแบบถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำแล้วเขาตั้งใจผลลัพธ์คือเทพทำได้ทุกอย่าง มีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเขาดูแบบน่าจะทำไม่ได้ว่ะเขาดูไม่มั่นใจเลยแล้วสุดท้ายเขาก็ทำมันได้จริงๆเลย เป็นฉากดราม่าละกัน ทุกฉาก แบบฉากดราม่าคือเพิร์ดกับเทพจะชอบพูดกันว่าแบบเฮ้ยอย่ากังวลเพราะว่ารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนขี้กังวล คือเราจะสังเกตอาการผมจะชอบกอดเดินๆเนี่ยถ้าผมเครียดอะไรผมจะกอดเล่นอย่างเงี้ย จะดูออกว่าอันเนี้ยอีกคนกังวลแล้วก็ชอบผัดกันพูดแบบเฮ้ยอย่ากังวลทำได้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เนี่ยเพิร์ดไม่เห็นกังวลเลยเท่ไม่เห็นกังวลเลยแล้วก็พูดกันไปมาอะไรเงี้ยจนแบบว่าพอรู้ว่าอีกคนหนึ่งกังวลมากๆอ่ะเลยแบบพอเราผ่านมาได้เพิร์ดก็เห็นว่าไอ้ความกังวลของเขาอ่ะคือเขาก็จบที่เขาทำได้ จริงๆ ตลอด โอเค ต้องไปติดตามชมนะคะทุกคนสกุณาซ่อนรัก มาสุดท้ายเป็นห่วงมีเรื่องที่ห่วงอีกคนนึงมา ผมอยากให้เพิร์ดพูดสิ่งในใจออกมาเยอะ like I think like ในการทำงานหรือว่า in ชีวิตส่วน like just like ชีวิต generally ผมรู้สึกว่าผมอยากให้เพิร์ดแบบมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น คนเป็นคนละเอียดอ่อนนะเนี่ย แปลว่าอะไรวะละเอียดอ่อน ว่า details แบบ Oh details yeah So you always observe Yeah. something like that คือเทพเป็นคนละเอียดอ่อนจริงๆแล้วเขาพ
พอเขาเป็นคนไม่ซีเรียสอะเขาจะชอบไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะอารมณ์ไหนหมายถึงว่าเขาอาจจะเครียดมากๆแล้วรู้สึกว่าตัวเขาเองก็ไม่ไหวกับเรื่องที่เขากำลังแบกอยู่ แต่เขาจะเหมือนแบบกลบทุกอย่างด้วยแบบเฮ้ยโอเคเขาโอเคเพราะก็เลยอยากให้เขาแบบสังเกตตัวเองจริงๆแล้วแบบให้เขาทำในอย่างสิ่งที่เขาอยากทำหมายถึงว่าให้มันตรงกับสิ่งที่เขารู้สึกแสดงออก แต่ว่า วันนี้จริง ๆ แล้วอันนี้พูดจริงนะเคมีคุณ2คนสำหรับก้อยว่าธรรมชาติมาก ก่อนที่จะมาเจอกันวันเนี้ย ตี้อะดูที่ดูเป็นคลิปสั้นนะคะช็อตคลิปอะ เออ รู้สึกว่าเคมีอะดีแล้วก็พอมาเจอวันนี้แล้วเห็นว่า2คนสนิทกันเลยรู้สึกว่าจริงๆมัน actually effect ว่ะรู้สึกว่าดูแล้วแบบสนใจเรื่องนี้เลยเพราะมันก็แบบมันก็มีหลายเรื่องเนาะที่เราดูอะไรอย่าง ฝาก เงี้ย ดู น่าดู ฝาก จริงๆ ด้วย ค่ะ แชร์นิดนึงได้ไหมในฐานะคนทำงานรุ่นใหม่ว่าแบบว่าอะไรที่ทำให้เราสมมุติเราต้องเวิร์กกับคู่ของคุณอะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราแบบเข้าถึงอีกคนนึง ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆที่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจตลอดเวลาเนาะ like especially in like วงการแบบนี้ที่มันมีความแบบมีเคมีต้องขายความแบบน่ารักอะไรแบบนี้คือผมจะชอบรีเช็คตลอดเวลาแล้วผมจะชอบแบบคุยกันก่อน เราก็ต้องวางนิดนึงว่าโอเคคนนี้สบายใจกับมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วโดยเฉพาะเรื่องของเราสองคนเรื่องนี้เราก็รู้ว่ามันมีแบบว่าพวกฉากเลิฟซีนอะไรเยอะด้วยวัฒนธรรมของประเทศนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ยอมรับว่าควรที่จะมีบนจอหรือว่าควรที่จะเปิดเผยออกมาขนาดนั้นซึ่งเราก็คุยกันเยอะแล้วจริงๆมันก็ต้องเป็นห่วงผู้หญิงมากกว่าแหละเรื่องอะไรแบบนี้เนาะจะคุยกับเพิร์ทตลอดเวลาว่าแบบโอเคแบบนี้โอเคไหมแบบอยากทำแบบนี้ไหมก่อนที่จะทำอะไรแบบนี้แล้วพอคอนเซนต์กันแล้วก็โอเคก็ทำไปให้สนุกอะไรแบบนี้ เพราะว่าจริงๆมันก็คือการพูดคุยกันแหละหมายถึงว่าเวิร์กช็อปมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นการปูคาแรคเตอร์ของเราอะไรเงี้ยละลายพฤติกรรมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เราคุยกันแล้วจะรู้สึกว่าคลิกเลยหรือว่าแบบเราจะสนิทกันได้เลยอะไรเงี้ยแต่พอเพิร์ทว่าพอเราทำงานแล้วเราอยู่ด้วยกันระยะเวลาหนึ่งอ่ะการที่เราเลือกที่จะสนใจพาร์ทเนอร์ของเราหรือว่าคนร่วมงานของเราด้วยการแบบอย่างน้อยก็พูดคุยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เก็ตในตัวเขาอ่ะแต่เราฟังเรื่อยๆอ่ะเพิร์ทก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่เราก็เรียนรู้จากคนที่เราแบบเรียนรู้จากเขาเหมือนกันแล้วพอเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะก็รู้สึกว่ามันก็จะมีบางจุดที่เราจะรู้สึกประทับใจในตัวอีกคนนึงขึ้นมาเองอยู่แล้วกับการที่เราทำความรู้จักกับคนใหม่ๆแล้วถ้าเรารู้สึกแบบประทับใจแล้วเราสบายใจหรือว่าแบบเรากล้าคุยกันมากขึ้นอ่ะเราติดตรงไหนสบายใจตรงไหนหรือว่าแบบอยากแชร์อะไรอ่ะเราก็สบายหมดเราก็พูดได้หมดแล้วรวมถึงพี่ฟิล์มด้วยนะครับจริงๆนักแสดงเรื่องนี้คือแบบว่าพอบทมันยากพอฉากมันแบบว่าดราม่าอินเทอร์เน็ตขนาดนั้นคือทุกคนต้องเป็นทีมเวิร์กจริงๆอ่ะเราทุกคนต้องแบบ แล้วก็สื่อสาร yeah you on the same page คนต้องแบบรู้สึกสบายใจกับทุกคน อีกอันนึงที่เพิร์ทคิดว่าเป็นข้อดีมากๆที่เพิร์ทเรียนรู้จากเทศเลยอ่ะคือเทศเป็นคนที่ชมคนอื่นเลยหมายถึงว่าสมมติว่าซีนเนี้ยพี่ฟิล์มยากมากแล้วพี่ฟิล์มทำมันได้เทศจะพูดว่าเฮ้ยพี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะพี่เก่งมากพอเราชมกันแล้วเราแบบให้กำลังใจกันที่แบบเราชื่นชมในตัวคนเล่นหมายถึงว่าเพื่อนร่วมงานของเราจริงๆอ่ะแล้วแบบคนได้ทำเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบโอเคมัน ชอบพอดีรู้สึกดีใช่ๆ แบบมีเพื่อนในทีมเรา ไม่ได้ค่อยได้คิดถึงมุมนี้คือว่า ชมครับผมรู้สึกว่าบางทีอาชีพนักแสดงจะมีความแบบแข่งขันกันสูงอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมคิดว่าเรารวมกันทำฉากหนึ่งอ่ะถ้าเราแข่งกันมันก็จะออกมาอีกแบบที่ มันก็ไปไม่รอดถ้าเราแข่งกัน จริงๆ acting มันก็ทีมเวิร์กเนาะ ใช่ เป็นพาร์ทเนอร์ Yeah ใช่ค่ะ attitude นี้ ฝากด้วยนะคะซากุนาซ่อนรักตอนนี้ก็เพราะว่าน่าจะถึงช่วงจุดที่แบบเข้มข้นมากๆแล้วซึ่ง น่าจะเดือดมาก อะไรที่แบบเป็นหินบางอย่างหรือว่าอะไรที่คนดูยังสงสัยอยู่อ่ะจะค่อยๆเฉลยมาเรื่อยๆแล้วอะไรที่คุณคิดไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่เลยก็อยากให้ดูว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน กี่ตอนวันไหนยังไงบ้างคะ มี 8 ตอนนะครับคุณสามารถดูได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 ทางช่องวัน 31 แล้วก็ยังสามารถดูเวอร์ชันอันคัตได้ 3:30 ที่แอป 1D นะครับผม คือจบละครจบปุ๊บลงเลย แต่ว่าฉันอยากดูนะฉันพูดจริง จริงๆน่าดูเนอะ ดูเลยครับดูเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตามนะคะ โอเค ฝากด้วยครับ ทั้งสองคนด้วยนะคะ ซากุนาซ่อนรัก ซากุนาซ่อนรักด้วย สักนาซ่อนรักครับ แต่ว่าก่อนจะลงจากรถไปสุดท้ายมี1แอคชั่นให้ทำ โอ้โห คือแอคชั่นของการกระชับมิตรและการแสดงออกว่าเราเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยมันจะมีกอดหอมแก้มแล้วก็จับมือ ให้2คนลองมองตากันสิว่าในความสัมพันธ์เพื่อนของเราเนี่ยเราจะแสดงออกด้วยวิธีไหนคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไป กอดเย้
ดี จริงๆอยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้รู้สึกว่าแบบทั้งสองคนทำกันบ้านมาได้ดีนะในที่แล้วคนหนึ่งด้วย Thank you ก้อย Natty Dream I love you guys